สวัสดีค่ะในคลิปนี้พี่มิมาหน้าเต็มอีกแล้วนะคะแต่งหน้าแบบนี้แสดงว่าแน่นอนนะพี่มิกำลังจะไปทำงานนะคะตอนนี้ก็จัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเหลือเพียงแค่ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะแล้วก็เก็บของอีกนิดหน่อยก็พร้อมที่จะไปทำงานแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยพี่มิก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาคุยกับเรื่องที่หลายๆคนขอกันมาเยอะมากเรียกได้ว่ามากที่สุดในช่องคาปูชิโน่เลยก็ได้นะคะหลายๆคนสอบถามพี่มิมาว่าทำไมพี่มิถึงไม่ใส่ชุดยูนิฟอร์มออกสื่อสายการบินที่พี่มิทำงานอยู่นี้นะคะสายการบิน Qatar Airways เขามีกฎระเบียบไม่ให้พนักงานลงชุดยูนิฟอร์มในสื่อออนไลน์ค่ะหากว่ายังมีสภาพการเป็นพนักงานอยู่แล้วก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มทำคลิปเนี่ยก็จะมีอยู่เหตุผลเดียวนั่นก็คือการทำวิดีโอคอมเมอร์เชียลของสายการบินนะคะคือมาโดยตรงจากสายการบินเลยนะแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกเรือทั่วไปทำคลิปลงสื่อโซเชียลของตนเองโดยมีชุดยูนิฟอร์มและยังอยู่ในสภาพการเป็นพนักงานบทลงโทษก็ถึงขั้นโดนเชิญออกเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพี่มิในการทำคลิปในแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างหลีกเลี่ยงการใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะจะเห็นเบาๆก็ ตามขอบกางเกงนะคะการใส่รองเท้าบ้างก็คือเท่านั้นจริงๆค่ะหากย้อนเวลาไปเมื่อก่อนนะคะที่พี่มิไม่ได้ทำสื่อโซเชียลนะตอนที่มี Facebook ส่วนตัวแบบนี้นะคะก็มีการลงชุดยูนิฟอร์มบ้างคืออันนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักกับหลายๆคนสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะคนที่จะเห็นก็จะเป็นเพื่อนๆคนสนิทของเราครอบครัวของเราตั้งแต่พี่มิมาทำโซเชียลก็บอกตัวเองว่าเราอยากทำสื่อแบบสบายใจนะคะก็ทำตามกฎระเบียบของสายการบินจะดีกว่าแต่ว่าวันนี้ที่หลายๆคนได้เห็นคลิปนี้ของพี่มินั่นเป็นเพราะว่าพี่มิได้ลาออกจากการเป็นพนักงานของสายการบิน Qatar Airways แล้วนะคะก็เลยคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เคยสอบถามพี่มิกันมาพี่มิจะมาบอกเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าชุดยูนิฟอร์มของพี่มิเป็นยังไงค่ะขั้นแรกก่อนเลยนะคะเวลาที่เราใส่ชุดยูนิฟอร์มทุกคนต้องแต่งหน้าอันนี้พี่มิหมายถึงผู้หญิงนะคะส่วนการทำผมเนี่ยพี่มิผูกผมโพนีเทลเพราะว่าผมสั้นนะคะหากว่าเราผมยาวขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนี่ยก็จะต้องทำการมวยผมนะคะจริงๆพี่มิชอบด้วยนะเวลาที่ไปบินนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะผูกปุ๊บ2 ทีก็ได้แล้วนะคะแล้วยิ่งโดยเฉพาะการทำเที่ยวบินยาวๆเนี่ยต้องมีนอนพักบนเที่ยวบินใช่ไหมเราสามารถแบบถอดโบออกแล้วก็เข้านอนได้เลยนะคะในขณะที่เมื่อก่อนตอนที่ไว้ผมยาวคือต้องแบบถอดมวยถอดเน็ตนะคะคือกว่าโอ้โหมันเรื่องเยอะนะคะจริงๆก็สะดวกเหมือนกันนะเวลาที่ไปบินแล้วก็ผูกโพนีเทลแบบนี้ค่ะเสื้อยูนิฟอร์มของลูกเรือผู้หญิงจะมีสัญลักษณ์ตัวออริกซ์เล็กๆแบบนี้ทั่วทั้งเสื้อเลยนะคะจะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับตัวกวางนะคะแต่คือตัวออริกซ์นะซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกาตาร์ค่ะลูกเรือผู้หญิงเวลาไปบินก็จะต้องใส่เสื้อซับในด้วยนะคะเนื่องจากว่าเสื้อยูนิฟอร์มเนี้ยค่อนข้างมีความบางนะอากาศที่ประเทศกาตาร์เนี่ยถ้าเข้าสู่หน้าซัมเมอร์นะคะร้อนไปโอ้โห40-45ทะลุ50องศาก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อยูนิฟอร์มก็ค่อนข้างบางนะคะจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อซับในอีกทั้งยังเป็นการป้องกันไม่ให้โปด้วยนะคะก็คือจะช่วยปิดทับไม่ให้เห็นรอยเสื้อในนั่นเองค่ะเสื้อตัวนี้ถือเป็นยูนิฟอร์มพื้นฐานของลูกเรือผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะใส่ชุดสีเลือดหมูเบอร์กันดี้หรือว่าใส่สีเทาแบบพี่มิก็จะต้องใส่เสื้อตัวนี้เหมือนกันเลยค่ะใส่เสื้อเสร็จแล้วขั้นตอนถัดไปก็คือ name badge ค่ะ
อันนี้คือ name badge หรือว่าป้ายชื่อของพี่มินะคะซึ่งก็จะมีชื่ออยู่ข้างล่างส่วนข้างบนก็คือตำแหน่งงานที่ทำค่ะปัจจุบันนี้ตำแหน่งหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดบนเที่ยวบินของสายการบิน Qatar Airways ก็คือตำแหน่ง Cabin Services Director นะคะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งหัวหน้ารองก็คือตำแหน่ง Cabin Senior ซึ่งเราสามารถสังเกตจากป้ายชื่อได้ค่ะว่าลูกเรือคนไหนมีตำแหน่งอะไรการติดป้ายชื่อก็จะติดที่บริเวณหน้าอกซึ่งเขาก็มีแถบให้แบบนี้ค่ะถัดมาก็คือกางเกงค่ะสำหรับพี่มิก็จะใส่ชุดยูนิฟอร์มสีเทาเข้มแบบนี้นะคะสำหรับตำแหน่ง Purser ไม่ว่าจะเป็น Cabin Services Director หรือว่า Cabin Senior หัวหน้าหลักหรือว่าหัวหน้ารองก็จะใส่ชุดสีเทาแบบนี้ค่ะน้องๆลูกเรือที่เพิ่งมาบินใหม่ๆทำงานในชั้น Economy Business Class แล้วก็ First Class เนี่ยจะใส่ชุดสีเบอร์กันดี้หรือว่าสีเลือดหมูค่ะสำหรับพี่มิเวลามาบินถึงแม้ว่าจะใส่เป็นกางเกงยูนิฟอร์มขายาวแต่พี่มิก็จะใส่ถุงน่องแบบเต็มตัวนะคะทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพขาของเรานะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันเส้นเลือดขอดด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นถุงน่องแบบ medical นะคะก็คือจะแน่นๆเลยค่ะสำหรับพี่มิบอกเลยนะว่าบินมา14ปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดเลยนะคะพี่มิจะใส่ถุงน่องแบบเต็มตัวแบบนี้ทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะทำเที่ยวบินแบบสั้นหรือยาวนะสุดท้ายแล้วมันคือสุขภาพขาของเรานะคะบางคนคิดว่าใส่กางเกงเนี่ยก็ใส่ถุงน่องแค่แบบหน้าแข้งก็พอนะคะแต่ดูแลตัวเองนะคะหากว่าวันหนึ่งน้องๆมาบินเนี่ยพยายามที่จะใส่ถุงน่องเต็มตัวให้ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสุขภาพของเราเองค่ะถัดมาก็คือเข็มขัดนะคะเข็มขัดยูนิฟอร์มจะมีสัญลักษณ์ตัว Oryx แบบนี้ค่ะสำหรับพี่มิเวลาที่ใส่นะคะก็จะต้องเอาสีดำมาไว้ด้านนอกแต่ถ้าเป็นน้องๆที่อยู่ในชุดเลือดหมูสีเบอร์กันดี้ก็จะสลับด้านแบบนี้นะคะสีเลือดหมูจะอยู่อีกด้านหนึ่งค่ะถ้าหากว่าเป็นลูกเรือผู้ชายเขาก็จะหันด้านสีดำนะคะเพื่อให้เข้ากับสีของชุดยูนิฟอร์มนะจุดนี้หลายๆคนก็มีสับสนเหมือนกันนะคะพี่มีเคยได้รับคำถามน้องๆถามว่าทำไมเที่ยวบินนี้ของสายการบินกาตาร์มีเพอร์เซอร์หลายคนจังเลยนะคะคือเขาเห็นลูกเรือผู้ชายนะใส่ชุดสีเทานะคะก็คือสีคล้ายๆกับสีชุดของเพอร์เซอร์เลยแต่ลูกเรือผู้ชายมีจุดสังเกตอยู่ที่เน็กไทค่ะหากว่าลูกเรือผู้หญิงใส่ชุดสีเลือดหมูลูกเรือผู้ชายเขาก็จะใส่เน็กไทสีเลือดหมูค่ะแต่ถ้าเป็นลูกเรือผู้ชายที่เป็นตำแหน่งเพอร์เซอร์ก็จะใส่เน็กไทสีเทาคราวนี้ก็สังเกตกันได้ไม่สับสนแล้วนะคะอีกหนึ่งชิ้นยูนิฟอร์มสำหรับพี่มิก็คือผ้าพันคอค่ะผ้าพันคอแบบนี้จะใช้สำหรับลูกเรือผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งเพอร์เซอร์เท่านั้นนะคะหากเป็นน้องๆที่อยู่ในชุดสีเบอร์กันดี้สีเลือดหมูก็จะใส่เพียงแค่เสื้อยูนิฟอร์มเดี่ยวๆแบบนี้เท่านั้นค่ะซึ่งการใส่ผ้าพันคอก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมในการช่วยยึดผ้าพันคอด้วยนะคะนั่นก็คือเจ้าแหวนกลมๆสีทองแบบนี้ค่ะสังเกตให้ดีๆก็จะมีเจ้าตัว Oryx สลักอยู่นะคะแบบนี้นะจำได้ว่าเคยมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่พี่มิทำท่าแบบว่าเอาเจ้าแหวนวงนี้ไปตั้งนะคะก็มีหลายๆคนแซวว่าแหวนพี่มิสวยจังเลยคืออันนี้มันไม่ใช่แหวนใส่นิ้วนะคะมันเป็นแหวนที่ยึดผ้าพันคอนะคือมันใหญ่มากๆเลยนะคะไม่สามารถที่จะใส่ที่นิ้วได้ ถัดมาอีกหนึ่งชิ้นก็คือหมวกค่ะสำหรับหมวกของพี่มิก็จะเป็นสีเทาเข้ากับสีกางเกงนะคะอันนี้จะมีเจ้าตัว Oryx ติดอยู่ที่บริเวณด้านข้างนี้ด้วยนะคะการใส่หมวกเขาก็จะมีเชือกยางยืดแบบนี้ไว้ให้ยึดหมวกนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะตกหล่นได้อย่างง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นสายเนี่ยก็จำเป็นมากๆเลยแหละค่ะเวลาที่ใส่หมวกอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่อาจจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของยูนิฟอร์มแต่ว่าพี่มิก็จะติดการใช้นะคะแล้วพี่มิมั่นใจด้วยว่าลูกเรือผู้หญิง
ทุกคนเลยนะคะจะต้องมีการพับทิชชู่แบบนี้แล้วก็ใส่รองไว้ที่บริเวณด้านหน้าหมวกนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่เราใส่หมวกเนี่ยหมวกมันจะอยู่ในช่วงบริเวณประมาณนี้แล้วมันก็จะติดเมคอัพติดรองพื้นนะคะนี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่าหมวกพี่มิก็มีรอยเลอะแบบนี้เหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากจริงๆค่ะเนี่ยค่ะเพื่อเป็นการลดนะคะลดคราบที่จะติดในหมวกก็จะใส่ทิชชู่แบบนี้นะคะเนี่ยรองไว้ประมาณนี้เดี๋ยวบางคนอาจจะถามอีกว่าพี่มิเลอะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยส่งซักได้ก็คือส่งซักได้นะคะเราสามารถที่จะส่งซักได้นะเขามีสวัสดิการให้นะคะแต่ว่าถ้าเราสามารถป้องกันมันได้นะคะยืดอายุการใช้งานมันได้ให้มันดูแบบมีความสะอาดขึ้นมาหน่อยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้กันค่ะแล้วก็ใส่เลยเวลาใส่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะไม่งั้นเวลาที่ทิชชู่มันแพรมออกมามันก็จะดูแบบตลกนะคะอันนี้ก็เพื่อนร่วมงานเขาก็จะต้องเตือนกันนะคะแล้วก็นี่ค่ะเอายางยืดครอบมาที่บริเวณด้านหลังแบบนี้ได้เลยเจ้าตัว Oryx นี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าของหมวกนะคะบริเวณด้านซ้ายที่เราใส่ค่ะเสื้อสีกรมท่าตัวนี้คือ Dining Jacket หรือเสื้อกันเปื้อนปกติลูกเรือต้องเปลี่ยนใส่หลังเครื่องขึ้นและถอดออกก่อนที่เครื่องจะลงดีไซน์มีการออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีขณะปฏิบัติหน้าที่บนเที่ยวบินค่ะและอีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายก่อนที่จะไปบินก็คือเสื้อแจ็คเก็ตค่ะเสื้อแจ็คเก็ตของพี่มิก็จะแมทช์เข้ากับสีของกางเกงนะคะเป็นสีเทานะส่วนด้านในนะคะเขาก็จะมีการรองด้วยสีเลือดหมูแบบนี้ค่ะหากว่าเป็นน้องๆชุดสีเลือดหมูก็จะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะด้านนอกของเขาก็จะเป็นสีเลือดหมูสวยงามค่ะบริเวณเสื้อแจ็คเก็ตก็จะต้องมี name badge ป้ายชื่อติดนะคะส่วนอันนี้ก็คือพินเข็มกลัด One World ค่ะเพราะว่าสายการบินกาตาร์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ One World ค่ะอีกหนึ่งชุดยูนิฟอร์มที่อาจจะไม่เป็นที่ชินตาสำหรับใครหลายๆคนก็คือ Winter Coat จะใช้เฉพาะการเดินทางไปในประเทศที่มีอากาศหนาวมากๆวิธีการใช้ก็ใส่ทับเสื้อแจ็คเก็ตของเราและใช้งานคู่กับถุงมือหนังสีดำค่ะยังไงเพื่อความคล่องตัวในการนั่งอัดคลิปของพี่มิขออนุญาตถอดเสื้อแจ็คเก็ตแขวนก่อนนะคะอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญของลูกเรือผู้หญิงนั่นก็คือกระเป๋าค่ะจริงๆกระเป๋าแฮนด์แบ็กอันนี้นะคะพี่มิเคยทำคลิปนะแล้วก็มีคนถามมาว่าเป็นกระเป๋ายี่ห้ออะไรสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะคือทำไมมันจุได้มากขนาดนั้นมันหาซื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นกระเป๋ายูนิฟอร์มที่เขาทำขึ้นมาเพื่อสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ค่ะด้านในเนี่ยก็จะมีฉลากของสายการบินเลยค่ะนี่นะคะบริเวณด้านในเขาจะมีป้ายอันนี้เลยมองเห็นไหมป้ายเห็นไหมตราสัญลักษณ์นะคะจริงๆแล้วเจ้ากระเป๋าแฮนด์แบ็กนี้นะคะมีความจุมากๆเลยนะดีไซน์ที่เขาทำขึ้นมานะคะก็คือเพื่อการถือแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นการห้อยคล้องไว้กับกระเป๋าลากค่ะคือพี่มีชอบมากเลยนะคะที่เขาออกแบบดีไซน์มาให้คล้องได้แบบนี้นะเราไม่ต้องถือเองนะคะสามารถทิ้งกระเป๋าลงไปที่กระเป๋าลากได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเขย่าหรือว่าจะล้มยังไงก็ไม่หลุดหายไปไหนแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งชิ้นที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชุดยูนิฟอร์มเวลาไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือเจ้าบัตร ID ของเรานะคะที่มากับสายคล้องคอนะอันนี้ต้องเป็นสายคล้องของทางยูนิฟอร์มเท่านั้นนะคะเป็นของบริษัทนะจะใส่ตามใจตัวเองไม่ได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าสายคล้องมันก็จะมีชื่อสายการบินติดอยู่ตลอดทั้งอันเลยค่ะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งนักบินก็จะต้องใส่สายคล้องคอแบบนี้ค่ะพี่มิก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจใครหลายๆคนนะคะที่ขอกันมาว่าอยากจะเห็นชุดยูนิฟอร์มของพี่มิเวลาที่พี่มิใส่ไปทำงานวันนี้นำมาบอกเล่ากันแล้วทุกชิ้นยูนิฟอร์มที่พี่มิได้ใส่นะคะ
หลังจากนี้ทุกอย่างก็จะกลายเป็นอดีตเพราะว่าพี่มิได้ลาออกจากสายการบินกาตาร์แล้ว ทุกอย่างที่พี่มิเล่าให้ฟังในคลิปนี้มันเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจของพี่มินะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าที่จะได้มาใส่ชุดสีเทาแบบนี้ของสายการบินระดับโลกนะคะพี่มิเล่าให้ทุกคนฟังด้วยความภูมิใจค่ะ